วมสร้างสรรค์โดยภูเขาทองมีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำอยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัวพี่เซทำอะไรอยู่คะพี่เซก็กำลังจะล้างอาหารทะเลที่เราซื้อมาไงคะแล้วต้องล้างยังไงอะคะอย่างแรกนะคะเราก็จะเอาเกลือโรยบนอาหารทะเลพวกนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ในน้ำสะอาดนะคะเราก็เอาล้างเลยค่ะวิธีนี้นะคะก็จะช่วยลดกลิ่นคาวของอาหารทะเลได้ด้วยค่ะโหจิ๋วจังเลยค่ะล้างเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อคะเราก็จะทำราดหน้าทะเลของเราไงคะดีไหมคะดีค่ะแต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะมีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำอยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัวลองทำไปชิมไปสักทีอาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดาเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทอดเส้นก่อนเนาะวันนี้พี่เซนมีเส้นอยู่2ชนิดชันนี่จะเอาเส้นไหนดีคะเส้นใหญ่ค่ะทำไมแอบเอาเส้นใหญ่ก่อนเลยอ่ะชันนี่ชอบกินเส้นใหญ่เพราะว่าคนกินเยอะคนส่วนใหญ่ชอบกินเลือกเส้นใหญ่ใช่ไหมคะใช่ค่ะโอเคงั้นระหว่างนี้นะคะพี่เซนจะให้ซันนี่เนี่ยแยกเส้นออกมาแต่ละเส้นนะคะของเส้นใหญ่โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดระหว่างนี้พี่เซนจะได้เปิดเตาแก๊สให้ซันนี่รู้ไหมคะว่าวิธีเลือกเส้นใหญ่เนี่ยเลือกยังไงต้องนิ่มๆหรือเปล่าคะถูกต้องเลยค่ะต้องดูเส้นที่นิ่มๆนะคะเป็นไงคะสดไหมคะสดแล้ววันนี้นะคะราดหน้าเส้นใหญ่ของเราเนี่ยจะไม่ใช่เอาเส้นไปผัดกับซีอิ๊วธรรมดานะคะเราจะเอาเส้นใหญ่เนี่ยไปทอดทีละเส้นเลยจะได้เป็นเส้นราดหน้าเส้นกรอบๆเดี๋ยวเราจะทอดแล้วนะคะดังโป๊ะดังโป๊ะดังโป๊ะใช่เลยแล้วก็กระเด็นด้วยใช่ระวังมันกระเด็นนี่ค่ะซันนี่เห็นไหมคะพอเราคลี่เส้นออกทีละเส้นใช่ไหมคะทีนี้ตอนนี้เส้นก็เกาะตัวกันเป็นก้อนแต่เราต้องรอให้เส้นมันสุกแล้วก็กรอบเท่ากันก่อนแล้วค่อยพลิกกลับอีกข้างหนึ่งค่ะใช่วิธีนี้นะคะเราก็จะได้เส้นราดหน้าที่กรอบอร่อยไม่เหมือนใครจะเริ่มเข้าไปน้ำมันในวิธีนี้ง่ายๆเลยปึ๊บโอ้โหกรอบเลยเหมือนข้าวเกรียบเลยข้าวเกรียบบะหมี่ข้าวเกรียบเส้นใหญ่น่ากินไหมคะและเดี๋ยวเราทอดของพี่เซที่เป็นเส้นบะหมี่ด้วยค่ะซันนี่จะช่วยไหมคะอยากช่วยค่ะแบบนี้ได้ไหมคะพี่เซโอเคได้อยู่ค่ะเริ่มดีแล้วเลยให้มันเป็นก้อนๆหน่อยเราจะขยุ่มมาจากข้างบนสูงๆนะพี่เซสุกเร็วมากเลยใช่แล้วค่ะแต่เราต้องรีบต้องระวังมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้เร็วด้วยเหมือนกันค่ะตอนนี้ลองดูไหมคะอยากค่ะแต่ว่าเหมือนทุกครั้งที่พี่เซสอนนะคะคือเวลาเราเอาใส่น้ำมันเนี่ยเราจะต้องหยอดลงไปให้ถึงน้ำมันจริงๆแล้วค่อยปล่อยโอเคไหมอย่าโยนเข้าไปโอเคไหมอย่าโยนงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกัน1 2 3มาลองเข้าครัวกันนะหลังจากที่เราทำเส้นเสร็จแล้วนะคะแล้วเรารอให้เส้นพักหายร้อนก่อนเราจะมาทำน้ำราดหน้ากันค่ะ1 ช้อนพอเนื่องจากวันนี้นะคะราดหน้าของเราเป็นราดหน้าทะเลฉะนั้นเราจะเริ่มจากการทำน้ำซุปอย่างเดียวก่อนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเริ่มจากการผัดกระเทียมให้หอมก่อนเลยค่ะชอบเยอะหรือชอบน้อยคะกระเทียมชอบเยอะมาลองเข้าครัวกันนะ
เราก็จะผัดผักค่ะชอบไหมคะ ชอบกัด อันนี้ ข้าวโพดเล็ก ข้าวโพดจิ๋ว ๆข้าวโพดจิ๋ว ข้าวโพดอ่อนค่ะแครอทนิดหน่อย ตึงตึงตึง เพื่อสีสัน สีสันสีส้ม สีส้มมีเหลืองมีส้มแล้วก็ต้องมี เขียว เราจะผัดก้านคะน้าก่อนค่ะ ไม่มีใบ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ใบลงไปที่หลัง แล้วก็มีสีสันสีเขียว แต่จริงๆนะคะ เราก็สามารถใส่ผักอย่างอื่นแทนที่จะเป็นผักคะน้าอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวผักกวางตุ้งบรอกโคลี ผักบุ้ง ผักบุ้งก็ได้ค่ะหนูเคยกินราดหน้าผักบุ้งไหมคะ เคยค่ะ เคยที่ไหนอะคะ ที่บ้านคุณยาย โอ้เดี๋ยวตอนนี้นะคะพี่จะใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงก่อนค่ะ เพราะว่าผัดผักของเราเริ่มแห้งเกินไปแล้วทีนี้เราจะมาปรุงรสผักของเราก่อนเลยค่ะเต้าเจี้ยวหนูเคยชิมไหมเต้าเจี้ยว ไม่เคย ให้ชิมก่อนดีกว่า1 นิ้วให้หนูจิ้มชิมดูเป็นไง เค็มๆหวาน อร่อยไหมคะ ๆอร่อย แล้วก็มีน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ กลิ่นมันหอมจังเลย แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วนิดหน่อยนี่เกลือหรือน้ำตาลคะ เกลือ โอเคเอานิดหน่อยนะคะ นิดนึง นิดนึง ตึ้ง น้ำตาลไหมคะ น้ำตาล คนด้วยนะคะตอนนี้เราก็จะใส่ใบคะน้าลงไปแล้วนะคะ ใบ ชุบให้หมดเลย แล้วก็ใส่น้ำซุปให้หมดเลยทีนี้ให้เต็มเลยค่ะ น้ำท่วม ใช่น้ำราดหน้าเราเริ่มเดือดแล้วค่ะซันนี่เดี๋ยวเราจะใส่อาหารทะเลของเราลงไปเลยตอนนี้โอเคไหมคะ โอเคค่ะ เอาเยอะหรือเอาน้อยดีคะ เอาเยอะค่ะ ใส่ลงมาเลย เริ่มจากอะไรดี ว้าโอโอว้าโอโอมาลองเข้าครัวกันนะ เลือกดูทูวันโซ่เดือดแรกดูอันเชื่อจะสุดสุดจึ้งน้ำ มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ไหนซันนี่รู้ไหมคะวิธีดูว่าของอาหารทะเลเราสุกหรือยังดูยังไง กุ้งดูยังไงคะ ให้มันแดง แล้วปลาหมึกอะคะมันจะเริ่มแข็งขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นสีขาวขุ่นขึ้น และหอยอะคะ ไข่สีแดง 1มันจะเปลี่ยนสีและ2ปากมันจะอ้าออกมาค่ะ กว้าง ใช่ แค่ลองเปิดใจว้าโอโอว้าโอโอมาลองเข้าครัวกันนะ พออาหารทะเลของเราเริ่มสุกได้ที่ประมาณนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมของแป้งข้าวโพดที่เราผสมกับน้ำลงมาในน้ำราดหน้าของเราค่ะ และรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องใส่แป้งข้าวโพดด้วย ให้มันเหนียวหรือเปล่าคะ ถูกต้องเลยค่ะ และถ้าเรายิ่งใส่เยอะมันก็จะยิ่งเหนียวมาก และถ้ายิ่งเราเปิดทิ้งไว้บนเตานานเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเหนียวขึ้นด้วยค่ะ เหนียว ใช่เลย ทุกที่เหนียว ทุกที่เหนียวเลย อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดาเชฟ สีเปลี่ยนเลย ใช่แล้ว สีอ่อน เหมือนใส่ครีมลงไปเลยหรือเปล่า ๆใส่ครีมอันซิ่งชูการ์ ว่าแค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจว้าโอโอว้าโอโอ พี่เฟนและน้องซันนี่จะตกแต่งเมนูราดหน้าทะเลออกมาน่ารับประทานขนาดไหนช่วงหน้ามาดูกันค่ะ